จะเปิดช่องปะอ้าวเหรอไม่เป็นไรอ้าวเหรอได้สวัสดีค่ะพบกับอุ้ยอ้ายอีกแล้วนะคะกับช่องสุขหาม EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปออกแคมป์กันอีกแล้วนะที่ภูหัวห้อมนะคะ แต่ EP นี้พิเศษยังไงก็คือมันเป็นครั้งแรกนะในการเที่ยวแบบครอบครัวนะคะ ครั้งนี้อุ้ยอ้ายนะคะจะพาคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องชายนะไปด้วยนะ ไปนอนภูหัวห้อม1 คืนนะคะต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเนี่ยเราเคยไปหลายที่นะแต่การแคมป์อ่ะคุณพ่อกับคุณแม่ไม่เคยไปเลย เพราะว่าส่วนมากท่านจะหาแต่ตังอย่างเดียวเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้พักผ่อนบ้าง เราก็ถือโอกาสพักผ่อนไปด้วยเนาะก่อนที่จะแบบหมดหน้าหนาวนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังเก็บของขึ้นรถนะนี่วันนี้เราจะใช้คันนี้ไปกันวันนี้เราจะเอากระบะไปกันเพราะว่าของเราเยอะหน่อยนะคะกับจำนวนสมาชิกทั้งหมด5 คนนะ5 คนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วของเราラッテเหมือนไหมรู้หรือยังว่าเหมือนใคร อ้วน เห็นไหมบวยเนี่ยนะคะทุกคนของชอบนะขีดละ15 บาทเลือกผลไม้อยู่คุณพ่อเสื้อเขียวนะเดี๋ยวขอซื้อของก่อนนะคะ นี่เราอยู่ที่ไหน คือเก้าโมง มาเร็วลูกว่าเร็วรอบแล้วนะคะมาฝนตกนะรอบนี้ไม่ตกแดดออกแดดร้อนนะคะทุกคนภูอยู่ตรงโน้นเนาะตอนนี้เขาปิดแต่ว่าเราก็ไปได้แต่รถลงไม่ได้นะคะนี่เราข้ามมาแล้วในการเดินทางครั้งนี้นะคะอ้ายจะขอตัดข้ามการถ่ายเส้นทางนะคะออกไปนะคะเดี๋ยวมันทำให้คลิปวิดีโอเรายาวเกินไปนะคะเราขอข้ามไปที่อุทยานเลยละกันค่ะ5 ท่านนะรวมทั้งหมด280 บาทนะคะตกคนละ50 บาทค่ารถอีก30 บาทนะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันเหลือที่กลางไหมนะเพราะว่าคนรู้สึกคนจะเยอะนะถ้าไม่มีเราก็จะมากลางฝั่งนี้นะคะฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะจะได้เป็นส่วนตัวกันหน่อยคุณแม่จะกางตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้หรือฝั่งนู้นถ้าเรากางมุมนี้นะคะรอบนี้นี่ฝนไม่น่าจะตกว่าถ้าเกิดว่าเต็นท์ไม่พอเราจะนอนเต็นท์อุทยานเต็นท์นึงนะคะขาวค่ะ นี่คุณแม่ไม่ทำอะไรเลยนะไม่ทำอะไรเลยค่ะถ่ายคลิปกับถ่ายรูปอย่างเดียว ไปขนของกันคุณแม่มักบองามบอมั้งเนี่ยตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอกข้างล่างสำหรับอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะคะหรือลานกลางเต็นท์ภูหัวห้อมนะคะไอ้ได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครจะมาแนะนำให้มาวันทำงานดีกว่านะส่วนวันหยุดที่ตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้คนจะเยอะนะคะจะหาที่กางเต็นท์ได้ยากหน่อยยิ่งช่วงนี้เนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยเยอะสุดๆไปเลยค่ะในเรื่องของการเดินทางเนี่ยอยากให้เตรียมพร้อมมาให้ดีนะคะแนะนำให้เช็คสภาพอากาศนะคะก่อนที่จะมานะคะรอบแล้วเนี่ยฝนตกหนักนะอ้ายมาเจอทากกัดไปตัวหนึ่งนะปกติไม่เคยเห็นจะมีนะทากสำหรับที่นี่นะคะ
โอ้โหเขาเรียกว่ากินข้าวนอกบ้านเหรอคะแบบนี้ บรรยากาศดีไหมคะ โอ้โห ชิลสุดๆเต็นท์ของเรา แต่ว่าของก็ยังกระจัดกระจายอยู่ นี่วันนี้น้องอ้วนจองเต็นท์ตัวเล็กนะคะ เต็นท์มอไซค์ของเรา ส่วนเรานะคะ วันนี้ตัดสินใจแล้วนอนตัวใหญ่นะคะ กระโจมวิลาดินโดเนาะ ส่วนคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ วันนี้ทำใจไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่อะไรนะคะ อยากหันหัวไปอีกทางหนึ่งค่ะคุณแม่ก็เลย ขอนอนเต็นท์อุทยานนะคะ ข้างๆกันนี่วิวก็จะประมาณนี้เลยนี่ตอนนี้ก็เวลา4 โมงกว่าๆนะเต็นท์เราก็เพิ่งเสร็จไปละแดดก็ยังขึ้นสูงอยู่นะแดดขึ้นสูงอยู่วันนี้รู้สึกร้อนนะคะ แต่ภาวนาให้พรุ่งนี้มีหมอกนะมันก็ร้อนอะตกมาได้ก็จะดีมากแต่ก็ไม่น่าจะตกหรอกโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวทำอะไรให้มันเสร็จก่อนนะดูจัดของอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มีเวลาว่างมาถ่ายรูปกันหน่อยนะอยากจะบอกว่าตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยบรรยากาศดีมากๆและสวยมากๆเลยค่ะเลยได้รูปไปหลายรูปเลยนี่เต็นท์เราหลายเต็นท์ก็เริ่มประกอบอาหารแล้วค่ะรวมถึงเต็นท์เราด้วยนะนี่เลยวันนี้เก้าอี้ไม่พอนะคะมีแค่2 ตัวเราก็เลยเอาเสื่อมานั่งนะคะเพราะคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเนาะนี่แล้วก็เต็นท์ทหารที่คุณแม่อยู่นะคะของอุทยานนะคะอะไรทานคะอร่อยจังเลยเดี๋ยวจะรอชิมคุณจะไปไหนอ้วนไปเอาน้ำให้พี่เขาหน่อยน้ำอยู่ในรถครับนี่ของเราเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวขอทำกับข้าวก่อนนะ โอ้โหไปปาร์ตี้ป่ะ อากาศเริ่มหนาวกินข้าวแล้ว จังผมรีไป คนไม่เคยแคมป์นะ คือว่า เจอกันอีกรอบนะหายไปเลยนะตั้งแต่ช่วงเย็นนะหลังจากทานข้าวทำอะไรเสร็จก็รู้สึกเหมือนจะไม่สบายนะก็เลยไม่ได้อัดคลิปเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็นั่งเล่นชิลๆกัน ก็รอติดตามอีกทีพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะได้ไปเที่ยวน้ำตกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผู้สนใจเนี่ยน้ำตกเยอะเหลือเกิน ก็เดี๋ยวจะพยายามไปให้ได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะบายวันนี้ไม่ค่อยมีหมอกนะมีทิศนึงอยู่มุมนู้นจะไปร้านน้ำแปลงฟันจะทำอะไรกินแล้วก็เก็บเต็นท์ไปเดินเที่ยวน้ำตกกันค่ะวันนี้กำลังจะไหลมานะคะแต่ว่าน่าจะไม่ได้อยู่ถึงไหลมานี่หรอกมันมีแค่นิดเดียวเสียดายคุณแม่มาไม่เจอหมอกเหมือนเรานะเรามาหมอกสวยมากภูสอยดาวที่จะไปขึ้นนั้นมาดูฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะทุกคนนี่หมอกอยู่ฝั่งนี้ขึ้นไม่มากไม่เยอะมันก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะไล่ลุงนำหมอกเต็มเลย
มันคือความสุขนะทุกคนได้พาพ่อแม่มาแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะถึงจะไม่เจอทะเลหมอกก็ตามค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวันนี้เรากำลังจะอยู่ที่น้ำตกอะไร น้ำตกอะไรว่า ตกอะไร ชื่ออะไรน้ำตกตาดเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ลงไปดูน้ำตกกัน ตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คแรกของเรานะสำหรับ1น้ำตกของที่นี่นะคะ แล้วเราจะไปดูกันว่าเราจะแวะน้ำตกอื่นอีกไหมนะ เดี๋ยวลงไปดูที่นี่ก่อนไปทำไมนี่เราอยู่ตรงไหน น้ำตกตาดเหลืองน้ำพาน่ะสวย ต้องไปให้ได้นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกเส้นทางเดินธรรมชาติ นี่ไง นี่ใช่ไหมที่ว่าต้องขึ้น นี่ไงอ้วน ป่าลึก เนี่ยตรงเนี้ยที่ไปนอน148หนูเคยขึ้นแต่ว่าไม่เคยนอนค่ะข้างบน ใช่ไปแล้วไหวไหม ไหวไหมจะขึ้นภูกระดึงน่ะ โอ้โหไปดูน้ำตกกันค่ะทุกคน กี่กิโล หินหลังเตาทางลงค่ะทุกท่าน200 เมตร เสียงน้ำตกนะคะทุกคน นี่เสียงน้ำตกตอนนี้ลงมาแล้วนะคะ100 เมตร นี่น้ำตกอยู่ข้างล่าง ตรงนี้เองไปดูกันมี2 ทางนะคะ เราต้องไปทางนี้นะ ใต้น้ำตก นี่น่าจะเป็นทางขึ้นนะคะ คือมานั่งอย่างนี้เมื่อยแล้วป่ะอะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะลงมาก่อนละแป๊บหนึ่งพี่ดิบงฮะ เป็นยังไงฮะ โอ้โห โอ้โห เป็นทางลงนะทุกคน แม่ค่ะ ถอดรองเท้าแล้วเรียบร้อย ขนาด200 เมตรนะเนี่ยยอดเลยทุกคน นี่เสียงน้ำตกก็ดังข้างล่างก็ถึงแล้วค่ะ มันก็จะเป็นน้ำตกเล็กน้ำตกน้อยนะคะ ที่มาจากน้ำตกตาดเหมือนใหญ่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าที่นี่ให้เล่นน้ำได้ไหมนะแต่น้ำตกมันใหญ่มากแล้วก็สวยจริงที่นี่น้ำตกแรกนะคะ สูงมากไอ้น้ำกระเด็นมาถึงตรงนี้เลยนะ นี่เลย Amazing สุดๆ Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the นี่นะคะทุกคนเป็นเหมือนน้ำตกมิตรภาพไทยลาวนะคะที่เปลี่ยนไปนะก็จะเป็นน้ำตกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหวังว่าละอองน้ำนี่นะตรงนี้เลยเราหูดูดิเย็นแล้วมันใหญ่มากๆเรียบร้อยมันเรื่อยๆนะทุกคนดูดิต่อไปกันค่ะไม่ไหวแล้วเก็บตัวแล้วมากี่รอบก็ล้มนะมารอบที่แล้วก็ล้มแต่รอบนั้นไม่ได้ทำคลิปนะคะรอบนี้ก็ล้มอีกแล้วรอบของคุณแม่ก็ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นวันนี้เราอยู่ข้างบนน้ำตกค่ะทุกคนจะบอกเขาว่าก็มาจากข้างล่างขึ้นอีกทางนึงกลับกันค่ะ Thought
prior to end when she จับได้ไหม leave, take your juice. Ooh. Hey, I'm rolling clean off the beat, drop. Stop. Hey, got 20 G's for the keys. ให้ลองปล่อยแม่ด้วยปะเนี่ย 200 เมตรไม่มีจริงถึงแล้ว Got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? เราถึงอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายกันแล้วนี่เลยเป็นแบบนี้เลยเผื่อท่านไหนที่มาแล้วเห็นแต่ภูของห้อมนะคะ อันนี้คือตัวภูสวนทรายจริงๆนะนี่เลยตรงนี้นะคะอ้ายเคยมา2 รอบนะรอบนั้นมาก็ยังทันได้นั่งชิงช้าตรงนี้ แต่ตอนนี้เข้าออกแล้วนะแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือมาเข้าค่ายตอนตี 1นะคะวันนี้เขาขายกับข้าวไหมคะอ๋อโอเคค่ะข้างล่างเป็นสวนกุหลาบข้างล่างเป็นสวนกุหลาบนะคะนี่เราเคยมาถ่ายรูปตรงนี้นี่เป็นลานกลางเต็นท์หมดเลยเป็นลานกลางเต็นท์หมดเลยค่ะลานฮอลแต่ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเข้ามาข้างในนะคะเพราะมันไม่สูงแล้วก็ถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวมีหมอกตรงเนี้ยจะมีหมอกให้เห็นเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนค่ะทุกคนนี่ไงมีชิงช้านี่อยู่นิดเดียว What do you do when Captain turn your lover to a op? Namaste. วัยรุ่นเหนื่อยนะต้องจะเหนื่อย ไปหาข้าวกินกันดีกว่าทุกคนเราไปทานข้าวกันที่ภูสวนทรายคุณแม่สั่งเมนูอะไรมาคะมีไข่แล้วก็ไข่โอเคขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ได้อาหารหวานค่ะของหวานไอติมนี่รถมาขายดูคุณแม่เดินว่อนเชิญหน่อย1 น้ำตกนะคะเดี๋ยวไปดูชื่อมันก่อนว่าชื่อน้ำตกอะไรนะจะแวะให้ทุกท่านได้ชมกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้แวะกี่น้ำตกนะคะคือที่เนี่ยน้ำตกเยอะมากรายทางคือเยอะที่สุดแต่เราแบบเจ็บขาจะเดินไม่ได้ละน้ำตกพิงนะคะข้างล่างนี่เลยค่ะน้ำตกพิงนะคะข้างล่างเป็นอย่างนี้เลยไม่ลื่นใช่ไหมเดี๋ยวลงไปดูน้ำตกนี้ค่ะอาจจะได้จบคลิปด้วยน้ำตกนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงยาวกับวังสะพุงกันแล้วเมื่อกี้เราขับมาตั้งแต่เส้นทางแยกมันก็ผ่านมาแล้ว2 น้ำตกนะคะน้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่3จากที่เรามาจากน้ำตกแรกนะถ้ารวมกันตั้งแต่ที่เราขี่มาก็5 น้ำตกแล้วนะคะแต่ว่าเราแวะแค่2 น้ำตกนะคะมี3 น้ำตกที่เราพลาดไปจะมีป้ายห้ามลงเล่นน้ำระวังลื่นนะคะสวยนะน้ำตกตัวนี้ก็สวย ต้องขอบอกนะคะว่าอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเนี่ยมีน้ำตกทั้งหมด6 ที่นะคะ เราไม่ได้นับพลาดนะคะ เนื่องจากอีก1 น้ำตกนะคะ เราไม่ได้นับรวมนะคะ เนื่องจากทางอุทยานนะคะ ไม่ได้เปิดให้เข้าชมค่ะ นี่สวยนะมีน้ำตกเล็กๆตรงโน้นด้วยมีน้ำตกใหญ่ตรงนี้